สำหรับ EP นี้เราจะทดสอบฟังก์ชัน Auto Switch ของ ETZ822AT กันครับ คือกล้อง Auto Tagging บางรุ่นนะคะ ถึงแม้จะมี 2 กล้องในตัว แต่ถ้าไม่มีฟังก์ชัน Auto Switch กล้องก็จะใช้ภาพจากกล้องซูมเพียงตัวเดียวเท่านั้น ไม่สามารถสลับเป็นกล้องมุมกว้างได้ ซึ่งบางจังหวะทำให้ครูหลุดออกจากเฟรม แต่สำหรับฟังก์ชัน Auto Switch ของ PTZ822AT นะคะ ภาพจะสลับระหว่างกล้องซูมกับกล้องมุมกว้างอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าครูจะเดินออกจากเลคเชอร์โซน ภาพก็ยังจะเห็นครูอยู่ตลอดเวลาค่ะ โดยเขาจะมีรูปแบบการสลับภาพหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเรานะครับ ซึ่งวันนี้จะยกตัวอย่างหลักๆ 3 รูปแบบดังนี้ครับ รูปแบบที่ 1 กรณีที่ครูเดินเข้ามาในเลคเชอร์โซน ภาพจะใช้กล้องซูม แต่เมื่อครูออกจากเลคเชอร์โซน ภาพจะตัดสลับมาใช้กล้องมุมกว้างเพื่อให้เห็นครูตลอดค่ะ รูปแบบที่ 2 ถ้าครูยืนอยู่กับที่ ภาพจะใช้กล้องซูมเพื่อให้เห็นครูได้ชัดเจนขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูเดิน ภาพจะตัดสลับเป็นกล้องมุมกว้างอัตโนมัติ เพื่อลดการเคลื่อนไหวของภาพทั้งเฟรมที่มากเกินไปจนหน้าเวียนหัว จากกล้องซูมในขณะติดตามครูค่ะและรูปแบบที่ 3 นะคะ เมื่อมีคนยืนอยู่ในโซนมากกว่า 1 คน เช่น ครูให้นักเรียนออกมาเขียนกระดาน ภาพก็จะตัดสลับไปใช้กล้องมุมกว้างอัตโนมัติค่ะและเมื่อนักเรียนกลับไปนั่ง ภาพก็จะตัดสลับเป็นกล้องซูมให้อัตโนมัติค่ะ